รู้ทันความคิดก่อนที่ความคิดครอบงำสวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านในชีวิตของเรานี้สิ่งที่ทำให้ใจเป็นทุกข์มากที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอกหรอกแต่คือความคิดของเราเองเพราะความคิดนั้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทั้งคิดดีคิดชั่วคิดกลัวคิดห่วงคิดโกรธคิดกังวลและสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความคิดแต่คือการที่เรารู้ไม่ทันความคิดแล้วปล่อยให้มันครอบงำจิตใจเราวันนี้เราจะมาพากันเรียนรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะรู้ทันความคิดก่อนที่ความคิดจะครอบงำเราได้เป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทุกคนสามารถฝึกได้จริงในชีวิตประจำวันขั้นที่1เข้าใจธรรมชาติของความคิดก่อนอื่นต้องเข้าใจให้ชัดว่าความคิดเป็นธรรมชาติของจิตมันเกิดขึ้นเองตามเหตุปัจจัยเหมือนคลื่นในทะเลคลื่นเกิดเพราะลมความคิดเกิดเพราะอารมณ์และการรับรู้จากตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีใครบังคับได้ให้มันไม่คิดหรือให้มันคิดแต่สิ่งดีๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าพยายามห้ามความคิดเพราะยิ่งห้ามมันจะยิ่งแรงหน้าที่ของเราคือรู้ทันไม่ใช่ห้ามมันขั้นที่2ฝึกสติให้อยู่กับกายก่อนหลายคนพยายามจะรู้ทันความคิดตรงๆเลยแต่พอทำจริงกลับรู้ไม่ทันเพราะจิตยังฟุ้งซ่านวิธีที่ถูกต้องคือเริ่มต้นจากการรู้กายก่อนเพราะกายอยู่กับเราตลอดเวลาและเป็นสิ่งที่สังเกตได้ง่ายกว่าความคิดให้ทุกท่านฝึกรู้อยู่กับกายในปัจจุบันขณะเช่นขณะเดินให้รู้สึกตัวว่ากำลังเดินอยู่รับรู้เท้าสัมผัสพื้นขณะหายใจให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกรับรู้ลมไหลเข้าไหลออกขณะยกมือล้างจานอาบน้ำหรือแต่งตัวก็ให้รู้ว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ทำบ่อยๆจิตจะเริ่มตั้งมั่นเมื่อสติตั้งมั่นจิตจะเห็นความคิดได้เองโดยไม่ต้องพยายามแสวงหาขั้นที่3เห็นความคิดเกิดขึ้นเองเมื่อสติเริ่มมีกำลังเราจะเริ่มสังเกตได้ว่าความคิดนั้นมันเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องเชิญจู่ๆก็มีภาพมีเสียงมีเรื่องราวเข้ามาในใจแต่เราสามารถเห็นมันได้โดยไม่ต้องเข้าไปเป็นมันให้เราฝึกเห็นเฉยๆว่าอ๋อนี่คือความคิดโกรธอ๋อนี่คือความคิดกลัวอ๋อนี่คือความคิดปรุงแต่งเรื่องอนาคตเมื่อเห็นได้เช่นนี้ใจจะเริ่มแยกออกจากความคิดและความคิดนั้นจะดับไปเองขั้นที่4ไม่ต้องตัดสินความคิดเมื่อเห็นความคิดแล้วอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดีเพียงแค่รู้แล้วปล่อยให้มันผ่านไปความคิดเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าไม่ต้องไล่ไม่ต้องกวาดเมฆออกจากท้องฟ้าเพียงแค่รู้ว่ามันลอยมาแล้วก็ลอยไปใจเราก็จะเหมือนท้องฟ้าที่โล่งโปร่งเบาขั้นที่2ฝึกในชีวิตจริงการรู้ทันความคิดไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งลับตาทำสมาธิเท่านั้นแต่ทำได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นเวลาขับรถมีความคิดแวบมารู้ทันเวลาคุยกับใครแล้วเริ่มโมโหรู้ทันเวลานั่งเงียบๆแล้วใจคิดฟุ้งรู้ทันแค่รู้ว่าใจคิดเท่านั้นพออย่าเข้าไปตามเรื่องอย่าเข้าไปแก้ความคิดเพียงรู้แล้วกลับมาอยู่กับกายเช่นรู้ลมหายใจหรือรู้สึกตัวในกายยิ่งรู้บ่อยเท่าไหร่จิตจะยิ่งไวต่อการเห็นความคิดและความคิดจะไม่มีโอกาสครอบงำใจได้อีกต่อไปขั้นที่6ผลของการรู้ทันความคิดเมื่อเรารู้ทันความคิดได้บ่อยๆใจจะเริ่มเป็นอิสระจากอารมณ์และความฟุ้งซ่านความทุกข์ที่เคยเกิดเพราะความคิดก็จะลดลงอย่างมากเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าความคิดไม่ใช่เราแค่ผู้รู้ผู้ดูและเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะใจจะสงบโปร่งเบาและมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงสรุปให้ท่านทั้งหลายได้ว่า
การรู้ทันความคิดก่อนที่ความคิดจะครอบงำไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอเริ่มจากรู้กายจิตมีสติเห็นความคิดเกิดไม่เข้าไปเป็นใจเป็นอิสระอย่ารอให้ทุกข์ก่อนแล้วค่อยฝึกแต่ให้ฝึกตอนใจปกติเมื่อความคิดเกิดเราจะรู้ทันได้ไวเมื่อรู้ทันได้ไวความคิดจะไม่พาใจเราไปทุกข์อีกต่อไปสุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าความคิดไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูผู้มาสอนให้เราฝึกสติเมื่อเรารู้เท่าทันความคิดเราก็ได้พบอิสรภาพของใจขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุครับ